สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนพลาสติกนะครับผมเป็นแกลลอนที่มีเนื้อหนาความจุประมาณ4ลิตรนะครับผมจะนำมาทำเป็นของใช้ภายในครัวเรือนกันครับตัวเนื้อพลาสติกค่อนข้างดีครับโอเคติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก่ช่องน้าหนุ่ยคุยขยะกันด้วยนะครับขอบคุณครับ